สวัสดีค่ะ วันนี้มาพายเรือบายบายกล้องหน่อยค่ะ นี่เห็นหรือเปล่าไม่รู้ สนุกมากเลยค่ะลมแรง ใช้งานที่จอยหนักโอ้เหนื่อยมาก ตอนนี้เราจะถึงแล้ว เราไม่ไหวแล้ว เราเริ่มเวียนหัว เข้าฝั่งแล้ว แค่นี้แหละ อยู่ตรง MIT เมื่อกี้น่าจะถ่ายไม่ถ่ายตอนเข้าฝั่งนะคะ ข้างหลังเป็นสะพานปะแค่นี้ค่ะสวัสดี